สวัสดีครับนักศึกษาผมจันมดวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ผมอยากจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลาสวิชา Research นะครับที่เพิ่งจะสอนไปเดี๋ยวผมจะแท็กนักศึกษาเท่าที่ผมรู้จักนะครับเพิ่มเติมอันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่ผมได้คุยกับอาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชาแล้วเนี่ยผมพบว่าผมลืมสอนส่วนที่คิดว่านักศึกษาน่าจะได้ใช้แบบทันท่วงทีนะครับหมายถึงว่านักศึกษาอาจจะต้องใช้ในคาบถัดไปอะไรทำนองนี้ครับซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็จะ cover ในส่วนนั้นนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็โค้ด2บรรทัดแรกนะครับก็คือดึงข้อมูลเข้ามาแล้วก็ attach ข้อมูลเข้าไว้นะครับที่ตัวแปรชื่อว่า Q นะครับชุบชุบผม attach เข้ามาละคราวนี้ส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงในคาบนะครับก็คือการหาร้อยละนะครับการหาร้อยละในภาษา R เนี่ยครับก็ไม่ใช่อะไรที่จะซับซ้อนก็คือใช้วิธีการหารกันเฉยๆนะครับโดยที่ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะสร้าง contingency table ขึ้นมาก่อนนะครับก็คือเป็นการหาว่าแต่ละ gender นะครับมีอยู่กี่คนนะครับคราวนี้สมมุติว่านักศึกษากำลังประมวลผลแบบสอบถามนะครับแล้วอยากจะรู้ว่าผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยเลือก choice ใดๆนะครับมีจำนวนเท่าไหร่นะครับเราก็จะหาเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับวิธีการหาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็หลักๆเลยก็คือการเอาจำนวนของแต่ละประเภทนะครับหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับซึ่งวิธีการหาจำนวนทั้งหมดเนี่ยครับเราก็ใช้ฟังก์ชันชื่อว่า length นะครับแล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ที่เรากำลังต้องการที่จะหาเพราะเรา attach ไปแล้วนะครับในที่นี้ผมก็จะรันโค้ดบรรทัดที่5นะครับก็คือไอตัว tg เนี่ยคือ contingency table ของ gender นะครับก็คือตัวนี้นะครับหลังจากนั้นผมก็จะหารด้วย length ของ gender นะครับ length ของ gender เป็นเท่าไหร่ length ของ gender คือจุดนะครับ19เพราะว่าเรามีผู้ตอบแบบสอบถามในคาบอยู่ทั้งหมด19คนใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาไปหารนะครับ14หาร19ได้เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะลองรันให้ดูนะครับอุ๊ปส์แล้วก็ลองเรียกออกมาดูครับนี่คือสัดส่วนนะครับก็คือ14จาก19 14หารด้วย19ได้เท่าไหร่นะครับ3หารด้วย19ได้เท่าไหร่นะครับคราวนี้ตอนนี้ครับมันก็ที่เราเห็นนะครับ 0.73 ก็คือ 73% นะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ในสัดส่วนตั้งแต่0ถึง1นะครับถ้าเกิดว่าน้องๆอยากได้ให้มันเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบบที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับเราก็เอาไปคูณด้วยร้อยนะครับซึ่งก็คือแบบนะครับจาก TP ใช่ไหมครับ TP เคยเป็นตารางนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนเอา TP คูณด้วยร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปที่ TP เหมือนเดิมตอนนี้เนี่ย TP ซึ่งเป็นตัวย่อที่ผมขึ้นมานะครับก็คือ table percent นะครับน้องตั้งชื่อเป็นอันอื่นก็ได้เห็นไหมครับคูณร้อยเข้ามาเราคูณร้อยเข้าไปปุ๊บทั้งหมดทั้งตารางก็จะถูกคูณร้อยเข้ามาเลยนะครับแต่น้องอาจจะไม่อยากได้ไอ้จุดที่เป็นหางหลังๆข้างหลังเยอะๆนะครับเราก็จะใช้คำสั่ง round นะครับ round ก็คือปัดนะครับปัดเลข0ข้างหลังนี่คือผมบอกว่าไม่ต้องติดจุดทศนิยมนะครับคือไม่จำเป็นที่จะต้องให้เหลือจุดทศนิยมเลยนะครับมันก็จะได้เป็น 14% 16% 1% 11% นะครับคราวนี้น้องอาจจะอยากที่จะเอาทั้งหมดเนี่ยครับเอาตารางเนี้ยไปโชว์เป็นชาร์ตในคาบเนี่ยผมสอนเป็นชาร์ตประเภทแบบเป็นชาร์ตที่เป็นจุดนะครับแล้วก็มันก็จะตอบโจทย์ในการที่จะแสดงสัดส่วนพวกนี้ได้ไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับเราอาจจะอยากใช้ pie chart ซึ่งคำสั่งที่ใช้ก็แค่ pie นะครับแล้วน้องก็ใส่ข้อมูลเข้าไปในที่นี้เนี่ยผมใส่ข้อมูล tg คืออะไร tg คืออันนี้นะครับมันก็จะคิดออกมาเป็นสัดส่วนของทั้งหมดให้อัตโนมัตินะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าน้องรู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยตะการตาเท่าไหร่น้องสามารถควบคุมได้โดยใช้พารามิเตอร์ชื่อว่า color นะครับ color นะครับอันนี้ผมใส่บอกว่า color ใช่ไหมครับแล้วผมก็ใส่ c
นะครับสีแรกสีแดงสีที่2สีเขียวสีที่3สีน้ำเงินนะครับก็จะออกนี่ใช่ไหมครับแดงเขียวน้ำเงินนะครับแดงเขียวน้ำเงินเพราะว่าตอนที่เราดูนะครับนี่คือตัวแรกใช่ไหมครับก็จะเป็นสีแรกสีที่2สีที่3แดงเขียวน้ำเงินนะครับแล้วหลังจากนั้นตอนเนี้ยตัวเลขขออภัยครับตัวอักษรที่โชว์อยู่ตรงนี้เนี่ยครับมันก็จะเป็นชื่อของข้อมูลนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้ชื่อเราจะอยากได้จำนวนของมันเราทำยังไงเราก็ใส่ parameter labels นะครับในที่นี้ผมใส่ labels ที่เป็น tg นะครับให้ plot pie chart ของข้อมูลtable ของ gender นะครับแล้วก็เอาค่าของ table gender ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับเข้ามาใช้เป็น label ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือแทนที่จะบอกว่านี่คือข้อมูลอะไรถ้าบอกว่านี่มีข้อมูลอยู่เท่าไหร่นะครับเอามาจากในตารางและถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้โชว์เป็นประเภทนะครับเราสามารถใช้ labels นะครับแล้วก็บอกว่าเป็น row names แล้วเราก็ใส่tg เข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าเราบอกว่าให้ label เป็น tg เขาจะเอาค่ามาใส่นะครับที่ผมไฮไลท์อยู่นี่คือค่านะครับ value ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าให้เอา row name มาใส่เขาจะเอาชื่อนะครับมาใส่ให้เราโอเคผมจะพูดถึง2อย่างนี้ทำไมเพราะว่าเวลาที่น้องต้องการที่จะโชว์ pie chart นะครับบางทีน้องไม่ได้อยากจะโชว์ชื่อหรือค่าขออภัยชื่อนะครับหรือว่าค่าตัวเลขอย่างเดียวน้องอาจจะอยากโชว์ทั้งคู่คือ female 14นะครับในกรณีนั้นเราจะใช้คำสั่งนะครับตรง labels เนี่ยเราจะใช้คำสั่ง paste นะครับคำสั่ง paste เนี่ยครับก็คือเอาข้อความมาต่อกันในที่นี้ผมบอกว่า label ก็คือข้อความที่เอามาแปะที่ชาร์ตเนี่ยนะครับให้เป็นข้อความผสมกันก็คือ row name ของ tg ของ table gender row name ของ table gender คืออันนี้นะครับเท่ากับก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับสังเกตผมไม่ต้องเว้นวรรคเพราะว่า paste นะครับเขาจะใส่เว้นวรรคให้เราอัตโนมัตินะครับเท่ากับอะไรเท่ากับ tg เฉยๆโดยไม่มี row name หมายถึงค่าตัวเลขดังนั้นสำหรับ row name tg เนี่ยเขาก็จะเอา female มาใส่เท่ากับตัวเลขนะครับแล้วข้อมูลตัวต่อไปก็จะเป็นชื่อตามด้วยตัวเลขข้อมูลตัวต่อไปชื่อตามด้วยตัวเลขผลที่ได้จึงเป็นแบบนี้นะครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าน้องต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเลข14ให้กลายเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์เราได้คำนวณเปอร์เซ็นต์เอาไว้แล้วนะครับที่ตัวแปรชื่อว่า TP น้องก็แค่เปลี่ยนแทนที่จะเป็นrow name ของแทนที่จะเป็น TG นะครับน้องก็ใส่ตัวเลขนะครับให้เป็น TP แล้วก็ผมก็ใส่เปอร์เซ็นต์เอาไว้ข้างท้ายด้วยเพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับเมื่อรันคำสั่งแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะโชว์นะครับว่าข้อมูลแต่ละประเภทนะครับเป็นข้อมูลอะไรบ้างมีสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็คิดว่าอันนี้ก็จะช่วยทำให้น้องสามารถทำโปรเจกต์ของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับสวัสดีครับ